กลับมาอีกแล้ว EP 4หรือยังนะ EP 4แล้วก็คือครั้งนี้จะไปชเวรินแล้วขอเปิดคลิปจากในห้องเลยเพราะว่าตกรถไฟรอบ9โมงก็เลยไปรอบถัดไปแทนตอน11โมงซึ่งแปลว่าจะมีเวลาเที่ยวน้อยลงแต่ว่าคือดูที่เที่ยวแล้วไม่เยอะมากแล้วหลักๆที่จะไปก็คือพระราชวังเลยครั้งนี้ตั้งใจว่าจะเข้าไปในพระราชวังด้วยเพราะว่าอยากแบบเข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนั่งรถไฟจากเบอร์ลิน3ชั่วโมงก็คือนั่งรถไฟท้องถิ่นได้เลยเป็นแบบใช้ดอชลันทิเกตได้เลยแต่ว่ามันก็จะนานนิดนึงแบบ3ชั่วโมงคล้ายๆตอนไปฮัมบูร์กอยู่ทางเหนือใกล้ๆกับฮัมบูร์กเลยถ้าไปจากฮัมบูร์กก็น่าจะแค่ชั่วโมงเดียวแต่ว่าอันนี้มาจากเบอร์ลินไงก็เลยเดินทางนานเรารอบรถไฟคือถ้าจะเอาถูกก็รอบรถไฟห่างนิดนึงน่าหดหู่มากคือมันแบบประมาณทุก2ชั่วโมงได้มีพระราชวังหนึ่งที่เคยไปมาอยู่ใกล้ๆเบอร์ลินเหมือนกันก็คือที่พอตดัมแบบห่างไป1ชั่วโมงแล้วได้ถุงผ้ามาด้วยคอยดูคือมันน่ารักมากแบบกราฟิกน่ารักแล้วก็แบบสีอะดูดิแบบซังซูซีมันเป็นพระราชวังแบบที่มันมีสวนองุ่นอะเราก็จะเป็นแบบสวนใหญ่ๆเลยเห็นไหมอะอุ๊ยตรงนี้เหรอปิดเช็คน่ารักอะชอบจะลงไปเอาผ้าและซักผ้าไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ เมื่อไหร่จะได้ไปโอ้ยวันนี้นอกจากเกือบตกรถไฟแล้วที่สวยก็คือเมารถไฟนั่งหันหลังให้รถไฟตลอดทางแล้วแบบเกือบอ้วกแล้วอะยังเหมือนยังมึนอยู่เลยอะแบบวันนี้โคตรสวยลืมเอายาแก้เมามาแล้วแบบได้นั่งที่มันมึนหัวแล้วมันแบบโอ้ทนมาแบบ3ชั่วโมงเลยอะแต่ว่าตอนนี้ถึงแล้วก็คือพอลงมาปั๊บรู้สึกว่าแถวรถไฟเงียบมากคือคนน้อยแล้วได้ยินเสียงคนพูดแบบเยอรมันเยอะขึ้นน่าจะเป็นเหมือนคนท้องถิ่นมากกว่าเดินต่อมาจากสถานีรถไฟก็จะถึงปราสาทแล้วถ้าพูดถึงปราสาทในเยอรมันหลายคนอาจจะรู้จักปราสาทที่มิวนิกอันนี้เคยไปมาแล้วอยู่ในคลิปบันทึก20วันในยุโรปไปดูได้วันนี้มาทางเหนือก็มีปราสาทที่สวยเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็น Hidden Gem เลยอะปราสาทชื่อว่าชเวลินเป็นปราสาทที่สวยงามแล้วก็โด่งดังของเยอรมันอยู่ในเมืองชเวลินสร้างเพื่อเป็นที่อยู่ของเดยุค ในเมืองนั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นอาคารรัฐสภาแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ด้วยค่าเข้าถูกมากสำหรับปราสาทราคาเต็ม 8.5 ราคาลดลงมาแล้วก็คือ 6.5 แล้วดีมากที่เขาไม่เช็คว่าเป็นนักเรียนจริงไหมก็เลยได้ราคาลดมาที่นี่มีตำนานที่น่ารักด้วยเขาเชื่อว่ามีวิญญาณผู้พิทักษ์คอยปกป้องปราสาทชื่อว่าปีเตอร์เมนเชนเป็นแบบคนแคะข้างในมีรูปปั้นไม้ด้วยน่ารักมากคือเขาบอกว่าคนแคะสูงประมาณไม่เกิน1 เมตรรูปร่างหน้าตาดูใจดีมีเขาถือโคมไฟแล้วก็กุญแจเป็นมาสคอตที่น่ารักของปราสาทนี้เลยฝั่งปราสาทก็เข้ามาจะมีบันไดหลายชั้นสามารถเข้าไปได้ข้างในก็จะมีแบ่งเป็นโซนหลายๆห้องเช่นแบบห้องกินข้าวห้องสูบบุหรี่แล้วก็อีกหลายห้องเลยและห้องที่คิดว่าอลังการที่สุดก็คือห้องนี้มันเป็นห้องที่มีบัลลังก์แล้วก็ตกแต่งหรูหราเลยตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้บัลลังก์เห็นไหมมีมงกุฎข้างบนด้วยข้างบนอ่ะเขาเรียกว่าบันดาชินเป็นเหมือนที่หุ้มไว้บนผนังก็จะมีรูปวาดเห็นบ่อยมากว่ามันจะใช้แพทเทิร์นแบบเป็นเฟรมกรอบอยู่ข้างบนเยอะๆห้องนี้เดินเข้ามาแล้วมันรู้สึกโหสีทองมีอะไรให้ดูเต็มไปหมดเลยวันนี้ในความโชคร้ายทั้งหมดก็มีความโชคดีมากๆก็คือเขาจัดงานแต่งเหมือนเช่าสถานที่ไว้แล้วก็จัดงานแต่งในสวนเลยอันนี้แบบน่ารักมากๆอันนี้เดินพาเลทดูดิมันแบบคือมาวันอื่นมันไม่เจอนะแบบเนี้ย
ออกมาจากในปราสาทแล้วข้างๆกันก็จะมีสวนให้คนมานั่งเล่นได้ตรงนี้เป็นโซนที่ไม่เสียตังค์นะที่เสียตังค์เข้าก็จะมีแค่ตรงปราสาทกับมิวเซียมจริงๆแล้วไฮไลท์ไม่ได้อยู่ข้างในแต่ว่าเป็นข้างนอกที่ว่าเป็นสวนเรียกว่า Orangery มั้งคือไม่แน่ใจการออกเสียงแต่ว่ามันจะมีต้นไม้แล้วก็ดอกไม้ปลูกอยู่ตรงกลางก็จะมีน้ำพุเป็นแบบบันไดสองข้างแล้วก็ส่วนตรงกลางคือมันน่ารักมากๆอยู่ตรงหน้าปราสาทเลยวันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ววันๆก็อยู่แต่ตรงนี้นั่นแหละใช้เวลานานมากข้างๆมันจะมีไฮไลท์อีกอันก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก้อนหินที่กองกันไว้เรามองเข้าไปก็จะเป็นทะเลสาบอ่ะเดี๋ยวขอแปะรูปรวมทริปวันนี้ไว้ตรงนี้สภาพมันแบบไปเป่าไม่ไหวแล้ววันนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้กำลังจะเดินกลับแล้วนะแต่ว่าอยู่ดีๆ power bank มันก็แกรกออกมาบวมไม่ไหวแล้วก็เลยแวะมีเดียมาร์คซื้ออันใหม่ส่วนอันเก่าก็ฝากเขาไปทิ้งได้เลยกราบขอบคุณมากที่ power bank อันใหม่มีแบตเหลือไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อได้ยังไงถ้าโทรศัพท์แบตหมดวันนี้จบเร็วจังอะแบบว่าเดินทาง6 ชั่วโมงแต่ว่าอยู่ตรงนั้นแค่4 ชั่วโมงมั้งแต่มันไม่จบแค่นี้เพราะว่าระหว่างทางหันไปข้างๆเจอพระจันทร์ดวงใหญ่มากจำได้ว่ามันจะมีจันทรุปราคาวันพรุ่งนี้ก็เลยคิดมาได้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูพระจันทร์ดีกว่าก็นั่งหาข้อมูลเลยว่าในเบอร์ลินเนี่ยดูจากที่ไหนบ้างแล้วเขาก็แนะนำมาที่วิลเฮมเฟิร์สเตอร์เป็นหอดูดาว yesถึงวันไปแล้วนั่งรถบัสไปเดินทาง1 ชั่วโมงเลยเดินตามเขาไปเลยอันนี้เป้าหมายเดียวกันแน่นอนก็แบบมีหลายครอบครัวมาปู่ย่าตายายก็มาอันนี้ตอนมาถึงมันยังไม่มืดมากเดินเข้าไปตามทางได้เลยมันจะเป็นแบบต้นไม้สวนสาธารณะหน่อยคือตอนนี้เข้ามาในสวนละข้างๆเป็นสนามเด็กเล่นแล้วคือแถวเนี้ยมันจะไม่มีไฟเพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนการดูดาวคือแบบไม่เคยมาหอดูดาวเลยที่ไทยก็ไม่เคยดูตอนนี้คือเข้าไปข้างในเริ่มมืดละตอนนี้2 ทุ่มมันแบบท้องฟ้าเริ่มเฮ้ยทำไมเหนื่อยวะทางชันคือของจริงมันมืดประมาณนี้เลยแล้วแบบกำลังเดินตามเขาไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าตรงไหนเดินขึ้นมาอีกนิดถึงแล้วตรงนี้แหละที่เขาจะดูแต่ว่าน่าจะมาช้าไปหน่อยข้างบนก็เลยแบบเห็นแมสเต็มหมดเลยยืนข้างแทนก็ได้ไม่เป็นไรวันนี้ที่เบอร์ลินฟ้าเปิดมากก็คือเห็นดาวชัดไม่รู้ว่าพอยืนอยู่ข้างล่างหรือเปล่าก็เลยเห็นพระจันทร์ขึ้นมาช้าแบบพอมันขึ้นมาปั๊บมันก็สีแดงแล้วเลยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเงามืดของโลกมาสักพักหนึ่งแล้วพอมันขึ้นมาอีกแค่นิดเดียวมันก็ออกจากเงามืดของโลกแล้วก็คือกลายเป็นพระจันทร์ปกติสีขาวรู้สึกว่ามาดูดาวที่หอดูดาวอ่ะมันให้คนละบรรยากาศกับดูที่อื่นมากเพราะว่าเหมือนทุกคนมาดูสิ่งเดียวกันอ่ะเป็นเหมือนคอมมูนิตี้น่ารักครอบครัวพาเด็กมาดูเยอะมากแล้วก็ป้าข้างๆอ่ะให้ยืมกล้องส่องทางไกลมาดูพระจันทร์ด้วยแบบให้เห็นชัดขึ้นน่ารักมากไหนๆมาแล้วก็เลยขอพามาดูทางเข้าก่อนก็คือถ้าตามปกติแล้วต้องเข้าทางนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้ถ่ายวิดีโออาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจริงๆแล้วมันเห็นดาวชัดมากเลยขากลับค่อนข้างน่ากลัวคือไม่มีแสงเลยเราก็เลยต้องเปิดไฟฉายแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ส่องทางไปเรื่อยๆสายตาก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่เนาะEP เที่ยวเยอรมันก็จบอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวคราวหน้าอีก2 อาทิตย์จะลงคลิปไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งขออุบไว้ก่อนว่าไปเที่ยวที่ไหนน่าสนใจมากบ๊ายบายจ้า